Gucci gang, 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 Gucci gang. Spent their racks on new chain. My bitch love to do cocaine. I fuck a bitch, I forgot name. I can't buy me no wetter rain. Rather go and buy ball mains. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. อันยองสวัสดีทุกคนเย้ดีกลับมาพบกับชาแนลที่สวยอีกแล้วมีชาแนลที่ปัญญาอ่อนที่โดนบล็อกไปก็ช่างมันนะคะวันนี้นะคะจะมาแกะพัสดุอีกแล้วพัสดุอีกแล้ววันนี้นะคะเป็นพัสดุที่รอคอยมันเนิ่นนานมากของสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะมุ้งมิ้งนะคะโอเคส่งจากร้านนี้นะคะทุกคนเห็นไหมจ๊ะปิดชื่อไว้ใน IG ร้านBTS underscore shop 93นะคะ93นะคะก็นั่นแหละทุกคนเรามาแกะกันก็จะมาในสภาพแบบนุ่มนิ่มมากค่ะข้างในนุ่มนิ่มแบบนี้คืออะไรนะเราไม่รู้จะแกะตรงไหนเราขอแกะท้ายฮาร์ดคอร์มากจ้ากุชแกงกุชแกงกุชแกงอู้หมดแล้วดูของแถมกันดูสิน่ารักไหมก็จะเป็นอันนี้ด้วยขอบคุณค่ะทุกคนคลิปนี้เราแค่จะมาอันบ็อกซิ่งนะเราจะบอกว่าเราสั่งตุ๊กตาไปนะคะเป็นตุ๊กตาคุณดีบอยนะคะนี่เลยนี่คือตัวตุ๊กตาจะบอกว่าเรารอของนานมากเพราะว่าของสิ่งนี้ใช้เวลาผลิตเนาะถ้าใครเล่นตุ๊กตาก็จะรู้นะคะคุณดีบอยว่าพี่กานั่นเองอันนี้ก็เป็นชุดแรกที่เขาให้มานะจ๊ะหูน่ารักอันนี้จะเป็นชุดตอนถ้าจำไม่ผิดนะมันจะเป็นชุดไซเฟอร์นั่นแหละนี่สีแดงเราเป็นคนชอบมากก็มีชุดน้องชุดน้องวัวด้วยทุกคนเอาไปว่าเดี๋ยวเราจะมาแต่งอวดนะแล้วก็เราจะแต่งแล้วเอาลง IG นะคะก็ถ้าใครยังไม่ดู IG เราก็ vxx_pcs_ นะคะตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนั่นแหละ IG เรามีหูกระดิ่งน้องแมวมาด้วยแล้วก็มีโชเกอร์กระดิ่งนะคะน่ารักไปอีกส่วนนี้เป็นเราขอเลือกเป็นที่ปิดปากกันนะคะมาสนะคะนี่แหละนี่เป็นก็ตัวน้องจะบอกว่าน้องน่ารักมากนะคะเราจะเอาไปคู่กับอากิแคช่วงนี้ขอพื้นที่ในการอวยนิดนึงนะคือเราชิปวีก้าวีนะคะเราชิปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะชิปให้ถึงที่สุดเลยเย้โหชิปเป็นตุ๊กตาเลยนะคะน่ากลัวจริงๆเลยอาร์มี่สมัยนี้อาร์มี่ทุกคนต้องหื่นเหมือนเราค่ะไม่สิกูหื่นคนเดียวเนาะนี่คือหน้าร้านของเขานะคะโอ้กล้องแม่งไม่โฟกัสเลยอะแกเอาไงดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ร้านเอาไว้นะจ๊ะทุกคนขึ้นลิงก์ร้านใต้ description นะคะใครสนใจนะคะไปร้านนี้ได้นะคะขายของ K-pop เลยนะจ๊ะแนะนำแม่ค้าใจดีมากเลยค่ะทุกคนแม่ค้าใจดีมากจริงๆแล้วไม่เคยเจอใครใจดีเท่านี้นะคะก็ขายสินค้า K-pop หลายอย่างมากแนะนำว่าให้ไปตำนะคะโอเคค่ะก็เดี๋ยวเราขึ้นชื่อ IG เราไว้ที่ description box ด้วยนะคะถ้าใครอยากดูนะคะเราก็จะแต่งน้องให้ดูนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายอันยอง subscribe